าร์ที่ผ่านมาเราได้ขอความร่วมมือให้ปิดโทรศัพท์แล้วก็เข้ามาข้างในศาลาแล้วให้พยายามไม่คุยกันนะครับให้รักษากายรักษาจิตเพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าสู่การนั่งสมาธิเพื่อให้ท่านได้ประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นนะครับไม่ไปเบียดเบียนซึ่งกันและกันปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมาในเสาร์ที่แล้วหนึ่งนะครับเสียงโทรศัพท์ยังดังอยู่เป็นผู้มาใหม่เป็นผู้มีอายุดังนั้นก็หลายท่านอีกท่านหนึ่งก็เป็นอยู่ใกล้ๆอาจารย์นี่แหละเป็นลูกศิษย์อาจารย์เป็นจิตอาสาปรากฏว่าลืมเพื่อให้พวกเราได้แก้ไขปัญหานี้อยากขอความร่วมมือจากลูกศิษย์ทุกท่านเพื่อความไม่ให้พวกท่านสร้างกรรมนะครับอยากให้ท่านตรวจสอบโทรศัพท์ทุกท่านนะครับหลายท่านเข้ามาแล้วคิดว่าปิดแล้วแต่ยังไม่ได้ปิดนะครับเอามาดูครับโดยเฉพาะผู้มาใหม่นะครับปิดไม่เป็นต้องบอกครับเพราะถ้าหากว่าท่านไม่ทำเวลาอาจารย์ให้ธรรมะซึ่งเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านถ่ายทอดคำสอนนะครับอาจารย์ออสเนี่ยเป็นผู้นำคำสอนพระพุทธเจ้ามาถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ไม่ใช่คำสอนของอาจารย์ออสนะครับนั้นขอความร่วมมือว่าในช่วงการถ่ายทอดคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นอยากให้ลูกศิษย์มีสติมีสมาธิครับนอกจากจะเกิดความสงบแล้วท่านต้องเดินปัญญาสมถะกับวิปัสสนาจะต้องควบคู่กันไปสลับกันไปอยู่อย่างนี้เป็นครูบาอาจารย์สายวัดป่าก็จะสอนอย่างนี้สมถะเสร็จได้กำลังจิตเสร็จก็จะไปวิปัสสนาไปเดินปัญญาแต่ที่นี่โชคดีนะครับโชคดีอาจารย์วัดท่านให้นั่งฌานด้วยนะครับจะแตกต่างจากการนั่งของพระจะไปสมถะกับวิปัสสนาเพื่อที่จะวิมุตติคือหลุดพ้นนะครับแต่ของอาจารย์วัดเนี่ยให้ญาติโยมเนี่ยมีทรัพย์มีความสุขนั้นฝากทุกท่านที่มาถ้าท่านยังไม่ปิดโทรศัพท์ขอให้ปิดถ้าดังขึ้นมาก็แสดงว่าท่านมีอะไรนะครับเขาเรียกว่ามีทิฏฐิสูงไม่ยอมรับนะครับไม่ยอมรับกติกาที่นี่ไม่ใช่ที่สาธารณะนะครับไม่ใช่ที่ส่วนตัวเป็นที่ปฏิบัติธรรมไม่ใช่ตลาดไม่ใช่ร้านค้าที่พวกเราอยากจะทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเองนะครับปัญหาอุปสรรคที่สองที่เกิดขึ้นก็คือเสียงดังของคุณแม่ครัวทั้งหลายที่ทำกับข้าวให้เราทานนี่แหละครับส่วนหนึ่งก็มาจากลูกศิษย์อาจารย์เดินไปทานอาหารเดินไปทานน้ำแล้วก็ทักทายกันเข้าใจครับการทักทายเป็นเรื่องที่ดีแต่ช่วงเวลาที่เรากำลังปฏิบัติในช่วงเวลาแค่1.5 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงอยากขอความร่วมมือลูกศิษย์ทุกท่านว่าเราไม่ทานอะไรจุกๆจิกๆได้ไหมทำให้เรียบร้อยครับก่อนที่จะเข้ามาที่ศาลาจัดการซะว่าติดอะไรห้องน้ำนะครับน้ำอาหารการกินนะครับทำให้เรียบร้อยแล้วตั้งใจครับนะครับตั้งใจอย่าไปให้สิ่งเหล่านี้มาเป็นอุปสรรคขวางกั้นในการปฏิบัติสมาธินะคุณแม่ครัวต้องขอความร่วมมือไม่คุยกันเสียงดังนะครับฝากปัญหาอุปสรรคที่3ขอบคุณคุณวิชัยครับที่3ก็คือร้านค้าครับร้านค้าด้านนอกเสียงข้างนอกคนที่นั่งข้างนอกนอกจากจะเสียโอกาสนะครับแล้วก็ได้รับสิทธิ์ที่เหมือนกับประชาชนลูกศิษย์อาจารย์ชั้น2เนี่ยได้รับการรบกวนจากแม่ค้าขายของนะครับส่งเสียงดังแล้วก็ลากโต๊ะเก้าอี้ทำให้คนปฏิบัติด้านนอกนั้นไม่มีสมาธินะครับไม่มีสมาธิฝากขอความร่วมมือในช่วงเวลาที่อาจารย์ขึ้นศาลาแล้วอาจารย์สอนแล้วอาจารย์ถ่ายทอดคำสอนแล้วแม่ครัวควรจะยุติการขายของการขายสินค้านะครับท่านต้องหยุดขายสินค้าแล้วท่านก็นั่งสมาธิเหมือนพวกเราทั้งหมดที่มาปฏิบัติกันผมว่าตรงนี้จะดูดีแล้วก็มีประโยชน์มีคุณค่าในการมาวัดมาปฏิบัติธรรมท่านก็ขายของไปด้วยเวลาปฏิบัติท่านก็ได้ปฏิบัติไปด้วย
ท่านโชคดี2 ต่อ 2เด้งได้ทั้งเงินได้ทั้งบุญนะครับแต่ถ้าจะเอาแต่เงินอย่างเดียวโดยไม่นึกถึงคนที่มาปฏิบัติโดยเฉพาะคนที่เขาตั้งใจมาแล้วเขามีความทุกข์คิดดูแล้วกันนะครับนั่นคือท่านคือเป็นผู้สร้างอุปสรรคให้กับญาติธรรมลูกศิษย์อาจารย์นะครับฝากขอความร่วมมือร้านค้าด้านนอกตั้งแต่ร้านขายแว่นตาขายอาหารไปขายเครื่องสังฆทานนะครับขายจิปาถะทั้งหลายด้านหลังด้วยนะครับฝากด้วยต่อตรงเรื่องอุปสรรคนะครับอุปสรรคตัวนี้ก็ต้องแก้ไขช่วยกันนะครับผมว่ามันแก้ได้ถ้าแก้ได้มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีเป็นบุญเป็นกุศลแต่ถ้าแก้ไม่ได้ผมได้กราบเรียนนมัสการท่านรองเจ้าว่าไปแล้วว่าต้องเลิกครับถ้าไม่แก้ไขร้านค้าก็ต้องหยุดขายทั้งหมดครับเพราะว่าเรามาปฏิบัติธรรมไม่ใช่ร้านค้าจะเอามาขายของได้ถ้าไม่มีกติกาไม่มีการปฏิบัติตามระเบียบก็ต้องขอความร่วมมือให้ท่านออกไปขายด้านนอกนะครับตรงถนนก็ได้ด้านนอกให้ไปซื้อด้านนอกเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติธรรมนะครับนั้นฝากแม่ค้าต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะครับขอบคุณมากที่ รับฟังแล้วก็สิ่งต่อไปนะครับเนี่ยคำบทกรวดน้ำสวดมนต์บทกรวดน้ำของอาจารย์เมื่อท่านนำมาแล้วเลิกปฏิบัตินะครับท่านเอาไปเก็บไว้ด้านหน้านะครับไปเก็บไว้ด้านหน้าอย่าทิ้งเอาไว้ในศาลาหลายคนลืมสติหลุดพอปฏิบัติธรรมเสร็จลุกไปเลยนะครับลุกไปเลยระมัดระวังนิดหนึ่งช่วงลุกไปน้ำมันหกครับเตะน้ำเตะอะไรนะครับถ้าเตะน้ำเตะอะไรผ้าอยู่ด้านหลังใครที่ทำหกต้องรับผิดชอบนะครับผ้าอยู่ด้านหลังจะมีแม่ครัวเขาเตรียมผ้าไว้ให้แล้วท่านก็ไปเอาผ้ามาหรือไม้ถูมาถูเพื่อป้องกันไม่ให้คนลื่นล้มนะครับแล้วก็ฝากในเรื่องของเรื่องน้อยๆที่พวกเรามาต้องพูดกันทุกเสาร์นะครับเพราะว่าเพื่อให้ญาติธรรมที่มาใหม่ลูกศิษย์อาจารย์ที่มาใหม่นั้นได้เข้าใจนะครับก็อยากจะเห็นที่นี่เป็นที่ปฏิบัติจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นที่ที่จะมาถ่ายรูปแล้วกลับไปเอาไปอวดว่ามาปฏิบัติธรรมแล้วนะแต่มันไม่ได้อะไรกลับไปนะครับอยากให้ท่านได้ทุกอย่างถ่ายรูปก็ได้ปฏิบัติก็ได้กติกากฎระเบียบของวัดก็ต้องปฏิบัติตามทุกคนก็จะประสบความสำเร็จนะครับหลายท่านที่นั่งอยู่นี่ต้องกราบขอโทษด้วยที่ต้องมาพูดซ้ำๆลูกศิษย์อาจารย์ที่ปฏิบัติดีอยู่แล้วนะครับที่ต้องพูดเพราะว่ายังมีคนไม่กี่คนนะครับไม่ถึง 1% ที่ไม่ยอมปรับปรุงตัวเองนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาไปคิดอะไรอยู่นะครับแสดงว่าวันนี้เข้ามาเต็มที่นะครับก็อนุโมทนาด้วยทุกท่านอุปสรรควันนี้คงไม่เกิดขึ้นนะครับคงจะได้รับความร่วมมือจากลูกศิษย์อาจารย์เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลได้รับความสำเร็จทุกท่านเพราะถ้าท่านสงบทั้งหมดไม่มีเสียงอะไรเลยเนี่ย600 คนเนี่ยคูณกันเข้าไปเราท่านลองดูว่าบารมีที่มันเกิดขึ้นบุญที่เกิดขึ้นมันจะเยอะขนาดไหนนะครับท่านนั่งที่บ้านเนี่ยเป็นเดือนนะครับกว่าจะได้ขนาดนี้หรือบางทียังไม่ถึงด้วยซ้ำไปอย่างที่คุณวิชัยบอกถ้าจิตไม่ลงนะไม่นิ่งไม่เข้าสู่สมถะในความสงบคนที่ปฏิบัตินั้นที่จะรู้ด้วยเป็นปัจจตังนะครับทุกอย่างเป็นปัจจตังรู้ด้วยตนเองครับพลังเหล่านี้เป็นพลังที่วิเศษที่สุดนะครับวิเศษที่สุดผมฟังเทปของท่านอาจารย์อินทวายวัดป่านาคำน้อยลูกศิษย์หลวงตามหาบัวนะครับก่อนที่นั่งตามคำสอนพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าที่อาจารย์เคยบอกพวกเราว่าภิกษุไปแล้วสู่ป่าหรือโคนไม้หรือเรือนว่างก็ตามนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าเธอนั้นมีสติหายใจเข้าเธอนั้นมีสติหายใจออกเหมือนที่คุณวิชัยพูดเมื่อกี้นี้เป๊ะเลยนะครับมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกก็คือรู้ว่าลมเข้ารู้ว่าลมออกเมื่อไปสักพักหนึ่งเนี่ยจิตจะสงบจิตจะลงจิตจะไม่ฟุ้งออกไปครับถ้ามันวิ่งออกไปหาสัญญาคือความจำได้หมายรู้ในอดีตเขาเรียกสัญญาขันท่านรีบดึงกลับมาที่ลมอาจารย์บอกว่าทำยังไงครับกั้นลมหายใจครับกั้นเลยครับหยุดหายใจแล้วจิตตัวนั้นจะกลับมาอยู่ที่กายท่านแล้วก็ท่านเริ่มลงใหม่อย่างนี้
ฝึกไปเรื่อยๆครับมันก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้นแต่ถ้าท่านไม่ฝึกมันไม่มีทางนะครับไม่มีอะไรได้มาง่ายๆญาณไม่ได้เกิดขึ้นกับบุคคลทั่วไปแต่เกิดขึ้นกับคนปฏิบัติในคำสอนพระพุทธเจ้าว่าอาสาธารณญาณญาณไม่ได้เกิดกับบุคคลที่เป็นสาธารณะคือทั่วไปเกิดกับคนฝึกเท่านั้นครับเพราะนั้นท่านต้องฝึกครับมาที่นี่ต้องฝึกจิตฝึกสมาธินะครับกติกาของที่นี่หลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับด้านซ้ายมือด้านหน้าบนแท่นของพระสงฆ์เนี่ยจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระพุทธเจ้านะครับพระสมณโคดมรับมาจากประเทศศรีลังการับจากสมเด็จพระสังฆราชในหลวงรัชกาลที่9นะครับรับมาแล้วก็มาปฏิบัติที่นี่ยังไม่ได้มีเจดีย์ถ้าท่านไปวัดโพธิสมพรนะครับที่ไปงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ยันศรีก็จะเห็นเจดีย์ใหญ่ๆนะครับรับพร้อมกันครับที่สร้างใหญ่ๆครับอยู่ข้างหน้าท่านนี่ที่เดียวกันหมดเลยนะครับก็ขอให้ท่านทั้งหลายมาที่นี่ต้องมาด้วยอาการสงบนะครับมาด้วยอาการสงบแล้วก็เคารพในสถานที่นะครับด้านขวามือจะมีหลวงพ่อพิบูลนะครับวัดพระแท่นบ้านแดงหลวงพ่อพิบูลแท่ตันฉายาท่านไม่มีใครรู้นะครับก็ท่านเป็นผู้ที่ตรงนี้เป็นทางเดินจงกรมของท่านที่เรานั่งอยู่ในศาลาท่านก็ให้อาจารย์ออสกับพระครูเนี่ยเจ้าวาดได้สร้างวัดตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะไว้ให้พวกเราปฏิบัตินะครับก็อยากจะให้ทุกท่านได้เคารพในสถานที่ที่ครูบาอาจารย์ได้เมตตาให้เรามาปฏิบัติและอาจารย์ออสท่านเสียสละมากแม้กระทั่งร่างกายท่านเจ็บปวดขนาดไหนท่านก็ยังรักลูกศิษย์ช่วยลูกศิษย์ไปทุกที่ครับสงสารท่านครับพวกเราเคารพในคำสอนท่านเสาร์ที่แล้วอาจารย์ออสพูดเฉพาะเรื่องโทรศัพท์ที่มันดังใช้เวลานานมากเป็น10 นาทีที่ขอความร่วมมือว่าอาจารย์ขอแล้วทำไมไม่ให้อาจารย์นะครับมันเป็นกรรมจริงๆนะครับไม่ใช่กรรมธรรมดาท่านจะทำอะไรไม่สำเร็จเลยถ้าท่านยังไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอยู่นะครับเพราะนั้นฝากว่าลูกศิษย์อาจารย์ที่เคารพทุกท่านอย่าได้กระทำในสิ่งที่เป็นกรรมของตัวเองแล้วไปสร้างทุกข์ให้คนอื่นเลยนะครับอยากให้ทุกท่านสำเร็จที่พูดเนี่ยก็อยากจะให้ทุกท่านสำเร็จนะครับ